นายสุรศักดิ์ คีรีวิเชียรกรรมการปปช.ระบุมีภาพถ่ายเจ้าหน้าที่รัฐเรียกรับสินบน20 ล้านบาทจากบริษัทมิตซูบิชิฮิตาชิพาวเวอร์ซิสเต็มเพื่อแลกขนของขึ้นท่าสร้างโรงไฟฟ้าเรียกร้องทางการญี่ปุ่นดำเนินคดีกับเอกชนด้วยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปผลกระทบจากพายุโซนร้อนเซินตินน้ำท่วมฉับพลัน13 จังหวัดล่าสุดคลี่คลายแล้ว10 จังหวัดประชาชนเดือดร้อนกว่า 6,000 คนที่กาญจนบุรีประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงจังหวัดปัตตานีแชร์คลิปวินาทีที่ลูกเรือประมง3 คนช่วยชีวิตฉลามวาฬขนาดใหญ่ติดอวนของเรือประมงให้ว่ายออกสู่ทะเลอย่างปลอดภัยชาวเน็ตชื่นชมเรือนอศักดิ์ชัยมงคล 34ที่ทำประมงเชิงอนุรักษ์